วัสดีค่ะช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงหน้าทุเรียนแล้วนะคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะก็เลยนำเมนูข้าวเหนียวทุเรียนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลยค่ะต้องติดตามชมแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูข้าวเหนียวทุเรียนสุกน้ำกะทิน้ำตาลปี๊บเกลือสุดท้ายนะคะเป็นข้าวเหนียวมูนค่ะอันนี้อิงมูนสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าถ้าหากใครอยากไปดูวิธีการทำนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูข้าวเหนียวทุเรียนกันเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะก็ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลยมีขั้นตอนเดียวนะคะน้ำหม้อนะคะตั้งไฟเลยค่ะหลังจากนั้นใส่น้ำกะทิลงไปเลยเราก็จะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเองนะคะก็จะคนให้ตัวน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือละลายก่อนนะคะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อทุเรียนค่ะลงไปอันนี้เป็นทุเรียนที่แบบสุกมากๆนะคะแต่จริงๆก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะว่าอยากจะได้เนื้อทุเรียนแบบไหนเนาะบางคนก็อาจจะบอกว่าทุเรียนแบบสุกมากๆมาทำข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเนื้อแบบไม่ต้องเละถึงขนาดนี้มาทำทุเรียนอร่อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบนะคะสำหรับทุเรียนนะคะก่อนที่จะมาทำก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะชิมรสได้ตามใจชอบเลยนะคะว่าต้องการรสไหนนะแต่ว่าเมื่อกี้ใส่น้ำตาลปี๊บไปแค่นิดเดียวเพราะว่าตัวเนื้อทุเรียนแล้วก็ข้าวเหนียวมูนของเรามีความหวานอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปหรือไม่ก็อาจจะชิมรสก่อนก็ได้ก่อนที่จะใส่เพิ่มหรืออะไรเงี้ยนะคะโอเคค่ะก็เมื่อคนนะคะจนน้ำกะทิเข้าเนื้อทุเรียนเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการทำข้าวเหนียวมูนนะคะได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ของเราได้เลยค่ะเผื่อแบบมีใครอยากจะแบบมูนข้าวเหนียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ตักน้ำกะทิที่เราทำเอาไว้ใส่ลงไปเลยจะเห็นว่าตัวน้ำกะทิมันจะออกแบบคนๆนิดนึงนะแบบนี้นี่แบบฟินเลยอันนี้เราทำกินเองนะคะจะใส่เนื้อทุเรียนเยอะแค่ไหนก็ได้ตามชอบเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวทุเรียนของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะซื้อทุเรียนมาทานนะคะแต่ว่าทานไม่หมดนะคะเราอาจจะนำมาดัดแปลงเป็นเมนูนี้ก็ได้นะคะขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าหากอยากจะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ